สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาสอนพื้นฐานการถักโครเชต์ลายกะหรี่ปั๊บนะคะโดยในคลิปนี้จะเป็นวิธีการถักรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือถักไปกลับนะคะเพื่อนๆสามารถถักตามทำความเข้าใจลายแล้วนำไปประยุกต์ลายนี้ในการถักผ้าพันคอผ้าห่มกระเป๋าตะกร้าหรือชิ้นงานอื่นๆได้อีกหลากหลายมากเลยนะคะ คลิปนี้สาธิตโดยการใช้เชือกร่มเส้นขนาด 2.0 มิลและใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 6 ในการถักนะคะ เริ่มต้นถักโซ่ขึ้นมา 24 โซ่นะคะ ถ้าใครต้องการความยาวของชิ้นงานเพิ่มเติม ให้ถักโซ่เพิ่มช่วงลายละ 3 โซ่นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่ 1 จับโซ่สุดท้ายไว้นะคะ ถักโซ่ต่อขึ้นไป 2 ครั้ง พันเข็มและกลับมาถัก F หรือพอ1คอหรือ Double Crochet ลงที่โซ่สุดท้ายที่เราจับไว้นะคะถัก F ลงไป1ครั้งจากนั้นเราจะเริ่มต้นถักตัวลายเลยนะคะเราจะถักลายโดยการข้ามไป2โซ่ไปถักลงในโซ่ที่3นะคะทำห่วงคล้องลงที่ปลายเข็มเพื่อทำตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะ การคล้องห่วงเพื่อทำตัวลายกะหรี่ปั๊บให้ดึงด้วยน้ำหนักมือพอประมาณนะคะไม่ดึงแน่นเกินไปเพราะว่าจะถอดเข็มยากแต่ถ้าดึงหลวมเกินไปลายก็จะเรียงตัวไม่สวยนะคะคล้องห่วงแบบนี้10ครั้งนะคะเมื่อได้ครบ10ครั้งแล้วเราก็ไปถักลงที่โซ่ที่3เกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นก็ถอดเข็มผ่านทุกๆห่วงเลยนะคะจัดลายให้เรียงตัวกันสวยงามห่วงตรงนี้สามารถดึงปรับได้นะคะจากนั้นถักล็อก1ครั้งค่ะใน2โซ่ที่เราข้ามไปเราจะถักด้วยลาย F ลงไปหลักละ1ครั้งนะคะถักเสร็จ1ช่วงลายแล้วนะคะสังเกตดูเราจะใช้ช่วงลายละ3โซ่นะคะต่อไปช่วงลายถัดไปเราก็ถักซ้ำด้วยรูปแบบเดิมเลยข้ามไป2โซ่ไปถักลงในโซ่ที่3นะคะดังนั้นถ้าใครจะถักชิ้นงานที่มีขนาดกว้างขึ้นก็ให้ถักโซ่เพิ่มช่วงลายละ3โซ่นะคะช่วงลายถัดไปก็ทำตัวลายกะหรี่ปั๊บด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมเลยนะคะคล้องห่วงไหม10ครั้งถักลงที่โซ่ที่3ถอดเข็มและถักโซ่ล็อกนะคะถัก F ลงหลักละ1ครั้งใน2โซ่ที่เราข้ามไปค่ะเสร็จ2ช่วงลายแล้วค่ะช่วงลายถัดไปก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมนะคะจะเห็นว่าเป็นขั้นตอนที่ถักซ้ำๆกันทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะคะความยากของการถักลายนี้สำหรับมือใหม่จะอยู่ที่การถอดเข็มเพื่อทำตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะเราจะถักได้ง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักมือในการคล้องไหมเราดึงแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไปหรือเปล่านะคะสำหรับมือใหม่ถ้าถอดเข็มยากก็ให้ค่อยๆฝึกทำนะคะถ้าทำจนรู้น้ำหนักมือตัวเองแล้วเราจะถักลายออกมาสวยสม่ำเสมอและถอดเข็มได้ไม่ยากนะคะตอนนี้ถักมาจนใกล้สุดแถวแล้วตรงนี้จะเหลือ2หลักก็จะเติมด้วยการถักลาย F ลงไปหลักละ1ครั้งเพื่อให้ครบแถวนะคะ
หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับชิ้นงานแผ่นสี่เหลี่ยมจะถักควักธรรมดากลับด้วยการถักโซ่1ครั้งเพื่อขึ้นต้นแถวใหม่ข้ามมาถักควักธรรมดาที่หลักที่2ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวนะคะเมื่อถักมาจนสุดแถวแล้วถักโซ่2ครั้งแถวนี้ก็จะเป็นแถวของการถักลายกะหรี่ปั๊บซึ่งจะมีรูปแบบการถักเหมือนกับแถวที่1นั่นเองนะคะถัก F หรือ Double Crochet 1ครั้งจากนั้นเราจะเริ่มต้นถักตัวลายกะหรี่ปั๊บเหมือนแถวที่1เลยนะคะข้ามไป2หลักไปถักลงที่หลักที่3ถอดเข็มนะคะจากนั้นถักล็อก1ครั้งและถัก F ลงใน2หลักที่เราข้ามไปนะคะต่อไปก็เป็นขั้นตอนการถักซ้ำที่เหมือนเดิมเลยค่ะเมื่อถักมาจนสุดแถวสังเกตดูตัวลายกะหรี่ปั๊บจะอยู่ตรงกันพอดีนะคะจากนั้นเราก็ถัก F ลงใน2หลักสุดท้ายเพื่อเติมแถวให้เต็มนะคะแถวต่อไปก็ถักควักธรรมดากลับด้วยรูปแบบที่เหมือนเดิมกับแถวก่อนหน้านี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะการถักลายกะหรี่ปั๊บได้ลายที่สวยงามและวิธีการถักไม่ยากเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะหากคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ